เมื่อความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวการเดินทางมาที่เมืองนี้จึงเริ่มต้นขึ้นครับและนี่คือเมืองที่ถูกขนานนามว่าเมืองโคนันเพราะนี่คือบ้านเกิดของอาจารย์ผู้สร้างมังงะระดับตำนานเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองแค่ก้าวเท้าเข้ามาเราจะเจอกับรูปปั้นตัวละครที่ซ่อนอยู่ทั่วทั้งเมืองสถานีรถไฟที่ถูกเนรมิตให้เป็นธีมโคนันทั้งหมดไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับยอดนักสืบจิ๋วเอาไว้นี่โคนันก็คือดังไปทั่วโลกนะฮะและแน่นอนนะมีโคนันภาษาไทยและที่สำคัญครับหลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าญี่ปุ่นก็มีทะเลทรายครับครั้งนี้มาตอนเป็นพายุทรายครับคือไม่ใช่แบบว่าเป็นฝุ่นนะเป็นเม็ดแล้วรู้ไหมครับว่าเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดในญี่ปุ่นแต่ว่าในจังหวัดเล็กๆนี้กลับซ่อนของดีระดับประเทศเอาไว้เหมือนกันนี่ไงล่ะคุณผู้ชมและนี่คือญี่ปุ่นที่หลายคนไม่เคยไปจังหวัดโทโตริแห่งประเทศญี่ปุ่นครับสวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับท่ามกลางลมพายุที่พัดแรงขนาดนี้นะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดไม่รู้นะครับผม ก็เลยเงียบนะฮะโทโตรินะครับโทโตริเราจะไปเมืองโคนันกันนะครับซึ่งเขาได้ดูโคนันแล้วเมื่อคืนเลยนะครับเขารู้จักแล้วให้รู้กันว่าโคนันคุโดชินอิจิโมริรันและโมริโคโกโร่รอเราอยู่นะฮะหลายคนงงว่าผมจำชื่อหมดได้ยังไงผมดูตั้งแต่เด็กนะฮะก็นี่เป็นเมืองโคนันนะครับโทโตริเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดในญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่ามีประชากรน้อยที่สุดในประเทศหรอใช่ครับประมาณกี่คน5นะครับถ้าอยากรู้ไปฟังข้อมูลครับรู้ไหมครับว่าจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดในญี่ปุ่นคือที่ไหนนะครับคำตอบก็คือที่นี่เลยครับจังหวัดโทโตริฮะโทโตรินะครับเป็นชื่อเมืองแล้วก็เป็นชื่อจังหวัดด้วยที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคชุโกกุนะปัจจุบันนะครับมีจำนวนประชากรอยู่แค่ประมาณ 540,000 คนเท่านั้นเองนะแต่ถึงจะน้อยนะครับจุดเด่นของจังหวัดเนี่ยก็คือเรื่องของธรรมชาติครับอย่างสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากๆครับนี่ฮะภูเขาไดเซนเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในภูมิภาคจนหลายคนตั้งฉายาให้ว่าฟูจิแห่งตะวันตกซึ่งในอดีตนะครับภูเขานี้ครับถูกยกย่องให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะถึงขนาดมีคำสั่งห้ามคนธรรมดาขึ้นไปบนนั้นจนถึงช่วงปลายศตวรรษที่19เลยมันก็เลยเป็นธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้นั่นเองและอีกความน่าสนใจของจังหวัดโทโตริเลยก็คือมันจะมีเมืองอยู่เมืองนึงครับที่มีชื่อว่าโฮคุเอครับหลายๆคนจะรู้จักเมืองนี้ว่าเป็นเมืองแห่งยอดนักสืบโคนันฮะเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดของอาจารย์โกโชอาโอยามะนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้สร้างมังงะเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองนะบอกเลยนะครับว่าใครเป็นแฟนคลับโคนันนะครับจะต้องมาตามรอยที่นี่ฮะและแน่นอนนะครับว่าเราจะไปตามรอยด้วยกันครับถึงแล้วนะครับโกโชโอยาม่าแฟคทอรี่นะครับก็โกโชโอยาม่าก็คือชื่ออาจารย์ที่เป็นผู้เขียนโคนันนะครับจริงๆต้องบอกว่าโคนันนี่ผมอ่านตั้งแต่มัธยมจนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังไม่จบแล้วคือเลิกตามไปแล้วช่วงหนึ่งเพราะแบบมันเยอะจนแบบขี้เกียจตามแล้วอะนึกออกปะจริงๆแล้วโคนันส่วนใหญ่เป็นพวกคดีฆาตกรรมเยอะแต่ถ้าใครไปดูมูฟวี่มันจะเป็นเรื่องที่แบบโอ้หนังแอคชั่นมากอย่างที่ให้เอิญดูไม่ใช่คดีฆาตกรรมนะแต่คนจะชอบอ่านพวกคดีฆาตกรรมเพราะแบบมันคิดได้ยังไงวิธีการฆาตกรรมแต่ละอันและวิธีการไขปริศนาซึ่งคนไขปริศนาส่วนใหญ่นะครับก็คือโมริโคโกโร่ในนามนะก็คือโมริจะโดนยิงยาสลบเวลาคนนั้นไขคดีได้ยิงหาโมริแล้วโมริก็นั่งหลับเขาก็เลยมีฉายาว่าโมรินิทาเพราะปกติแกก็ชอบนอนอยู่แล้วนะครับและแกก็ได้ชื่อเสียงไปเพราะว่าคนนั้นเป็นคนไขคดีอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นฮะตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับนี่รถสีเหลืองของดร.อากาศะเตรียมเบียวได้และความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอย่าบังโคนันชี้มาข้างหน้า ถ้าพูดถึงเมืองโฮคุเอนะครับที่นี่เป็นหนึ่งเมืองของญี่ปุ่นเลยครับที่ดึงเอาพลังของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาชุบชีวิตเมืองให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้าที่เมืองนี้ครับจะเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองโคนันใช่ไหมโฮคุเอเป็นแค่เมืองเกษตรกรรมเงียบๆฮะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษแถมประชากรเนี่ยก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับแต่ความโชคดีก็คือมันดันเป็นบ้านเกิดของอาจารย์ผู้สร้างโคนันนี่สิทางเมืองเนี่ยก็เลยหยิบเอาความภาคภูมิใจนี้ครับมาเป็นจุดขายซะเลยฮะแล้วก็เริ่มสร้างกิมมิคแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวกับโคนันขึ้นมาอย่างพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเรื่องราวและผลงานของอาจารย์เอาไว้ที่นี่มีชื่อว่าโกโชอาโอยามะมังงะแฟคทอรี่ครับเปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2007 นะครับโดยด้านในเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นหลายโซนเลยตั้งแต่ประวัติส่วนตัวนะครับโซนจำลองห้องทำงานของอาจารย์และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยครับนี่ฮะโซนที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาไขคดีสวมบทบาทเป็นนักสืบแบบในโคนันนะสิแหมพูดมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังชีวิตของชายผู้สร้างมังงะระดับตำนานอย่างโคนันนะครับซึ่งไม่จบสักทีเนี่ยนะฮะเขามีที่มามีความเป็นมาอย่างไรนะฮะถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กของอาจารย์เนี่ยนะครับ
เขาเป็นคนที่ชอบวาดการ์ตูนแล้วก็มีความฝันอยากเป็นนักวาดการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะแต่ตอนแรกเนี่ยครอบครัวไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามองว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเลี้ยงตัวเองไม่ได้และถึงอย่างนั้นครับอาจารย์ก็ยังดื้อฮะและเลือกทำตามความฝันครับพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยฮะก็เริ่มวาดการ์ตูนส่งประกวดตามเวทีต่างๆและก้าวเข้าสู่เส้นทางนักวาดอย่างเต็มตัวโดยผลงานแรกที่สร้างชื่อเสียงให้แบบเป็นทางการก็คือไยบะเจ้าหนูซามูไรนะครับซึ่งไม่ใช่เดมอนสเลเยอร์ไยบะอันนั้นนะฮะคนละอันกันนะถ้าคนเจนผมเนี่ยจะคุ้นกับไยบะนะครับซึ่งใช้ลูกแก้วปล่อยพลังได้อะไรแบบนี้นะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่ฝันอยากเป็นซามูไรครับซึ่งถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1988 จนกระทั่งปี 1994 ครับยอดนักสืบจิ๋วโคนันก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาและกลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกด้วยพล็อตเรื่องนะครับล้ำๆที่ให้นักสืบม.ปลายนะครับตัวหดเล็กลงกลายเป็นเด็กครับซึ่งรู้ไหมครับว่าตอนแรกอาจารย์แกคิดว่าไอเดียนี้คงเขียนได้ไม่ยาวฮะกะว่าจะตีพิมพ์แค่ไม่กี่เดือนก็น่าจะจบแล้วปรากฏว่ามันดังเป็นพลุแตกเลยนะสิครับตอนนี้ก็เลยลากยาวมา30 กว่าปีแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าคดีของเด็กแว่นคนนี้ครับดูท่าทางจะไม่จบง่ายๆนะครับเรื่องราวของชายชุดดำนะครับแก๊งองค์กรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอีกยาวครับแต่ก็ขอให้จบเลยนะครับผมเองก็รอติดตามอยู่นั่นเองจริงๆแล้วอาจารย์ไม่ได้เขียนแค่คนนั้นนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันไยบะนี่ฮะซามูไรจิ๋วไยบะนะครับผู้ร่วมงานนี้ไยบะเพิ่งเอามารีเมคใหม่ปัจจุบันลงใน Netflix หลายๆเด็กหลายคนก็เลยเริ่มได้ดูกันนะครับแต่จริงๆเป็นการ์ตูนเก่ามากนะครับสนุกมากนะลองไปดูกันเราจะได้สิ่งเหล่านี้มานะครับหลังจากซื้อบัตรแล้วที่นี่ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนรูปปั้นนะครับตัวละครต่างๆเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆในเมืองนี้ก็คือถนนประมาณ 1.4 โลนะครับเราสามารถเดินไปจนถึงสถานีรถไฟโคนันคือโคนันสเตชันหรือว่ายูระสเตชันให้แฟนๆได้ไปตามอันนี้ชีวประวัติของอาจารย์นะก็คือตอนเด็กๆไปวิ่งนะครับวิ่งเสร็จก็กินข้าวอะไรอ่ะ นี่เขาก็จะมีให้ดูเลยว่าตอนเด็กๆอาจารย์เป็นคนยังไงนู่นนั่นนี่ฮะเป็นให้เกียรติแบบสูงสุดมากๆนี่โคนันก็คือดังไปทั่วโลกนะฮะและแน่นอนนะมีโคนันภาษาไทยและนี่คือสำนักของคุณโมริโคโบโรนั่งหลับต้องเอาหน้าทิ่มลงมาอย่างนั้นแหละใช่จริงๆแล้วต้องให้พี่เหว่งมาถ่ายนะครับตรงนี้เพราะว่าดูยังไงก็พี่เหว่ง อันนี้คือเขาให้ลองทำนะครับมันมีคดีหนึ่งในโคนันดังมากคือคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็คือเนี่ยประตูข้างในมันล็อกเห็นปะแต่เขาใช้วิธีการคือเอาก๊อตเทปให้แปะแล้วก็ดึงให้มันกลับมาล็อกแล้วเขาก็มีให้ลองทำจริงนะฮะมีเทปให้ทำจริงๆมีให้ทำไขปริศนาด้วยนี่เอาง่ายๆก่อนได้15 พัซเซิลนะครับเพราะถ้าเป็นคำถามก็คือไม่รู้อะไรอ่ะวันนี้ง่ายแล้วเอานี่เสร็จแล้วนี่แค่นี้เองง่ายๆเก่งมากเวลดันให้ผมเล่นมั่งเฮ้ยเก่งมาก อันนี้แบบต้องหาปริศนาปะ get the right answer to clear มานี่คือแปลพันธุ์แท้เหรอ What is the name of famous character in the novel written ในบารอนคือวงกลมคือถูกป่าวะโอเค What Conan real name Shinichi Kudo Which generation is the current kid รุ่นไหนแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย2ว้าว มันไม่น่า5 Which Shinichi Kudo father job เป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญ Which detective da Shinichi reverse แบบเป็นอินสปายเหรอนั่นเชอร์ล็อกโฮมไม่ใช่โมริโคโกโร่เก่งมากอันนี้คือให้จับคู่ครับใช้เป็นเกมอาศัยความจำนะครับวิธีการก็ลองไล่ๆไปดูโอเคเฮ้ยอ้าวเย้แค่นี้เหรอใช่ชูตติ้งเกมสุดท้ายนะมาดูกันโอเค make Mori Kokoro sleep ให้ยิงให้พี่เหว่งหลับ
ก็คือทัชเชียทูบูเลตวิว อืม อ๋อโอเค คือยิงได้ครั้งเดียวอะจื้ออะตานี่เข้าเป้าไอ้แกแต่แอะหลับปุ๋ยเปิงเก่งมาก โอเค เดี๋ยวภารกิจเราคือเราจะเดินตามถนนแล้วก็ตามหารูปปั้นกันนะครับ แล้วก็ไปจบที่ศาลอีกตรงนู้นแล้วค่อยเดินกลับมานี่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปในตัวเมืองโทโตริต่อนะครับ เพราะว่าโทโตริเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นเมืองเดียวในญี่ปุ่นที่มีทะเลทราย ใช่ ซึ่งตอนนี้เมฆมาแล้วครับผมคุณผู้ชม มาตามหานะครับ รูปปั้นแรก ก็อยู่ตรงพิพิธภัณฑ์แหละ แต่ว่าต้องเดินมาข้างหน้า นี่เราเจอแล้ว เป็นโคนันใส่ชุดนักสืบนะครับมาซ่อนอยู่ตรงนี้1ตัวโอเคจากตรงนี้ไปเขาจะเรียกว่าเป็นโคนันสตรีทนะครับก็คือทั้งเส้นเนี้ยโลกว่าเนี่ยจะมีรูปปั้นนะครับของตัวละครอยู่เผื่อใครอยากมาตามรอยถ่ายรูปเก็บให้ครบนะครับซึ่งเราจะเดินไปกันตอนนี้ลมแรงมากผมงงว่ามันลมแรงอะไรกันครับนี่ระหว่างทางมีแบบหน้าปกหนังสือนะครับมาแบบแปะอยู่ตามทางด้วยนี่ครับมีโคนันรันโซโนโกะอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ลมแรงนะครับก็แรงจริงใช่แต่ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเขาใส่หมวกไว้ให้แน่นๆแล้วนี่ไงมาสคอตรูปสาลี่ใช่เมืองนี้มีแตงโมนะครับสาลี่นะฮะแล้วก็มันนางาอิโมะมันมือเสือก็คือของดังของที่นี่ถ้าใครมาสาลี่นี่ในโทโตริเนี่ยคือมีมิวเซียมของสาลี่เลยใช่ใครชอบกินก็ต้องมานะครับแต่ถ้าเมืองนี้แตงโมแล้วหลังในเมืองโคนันเนี่ยและข้างหน้าเราครับมีคนมานั่งหลับอยู่พี่เวงเฮ้ยแล้วโคนันก็นั่งพูดอยู่ข้างๆเรานั่งรอเซิร์ฟฮัตโตริใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้วลืมเราจะแวะตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้คือโคนันเฮาส์นะครับเบกะช้อปปิ้งสตรีทนี่ก็จะมีคูโดชินอิจิกับโมริรันอยู่มีแม้กระทั่งโคนันเจลาโต้สะพานนี้นะครับชื่อว่าสะพานโคนันนะฮะนี่คือตรงหัวสะพานคือถ้ายุโรปเนี่ยมีแบบว่ารูปปั้นแบบคลาสสิกใช่ไหมญี่ปุ่นก็มีแบบรูปปั้นโคนันตรงหัวสะพานฮะเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยครับเป็นรูปแปะอยู่ตรงระหว่างทางอันนี้เป็นโคนันนะครับกินแตงโมอยู่ซึ่งแตงโมก็เป็นของดีประจำเมืองนี้ด้วยเดี๋ยวเดินไปทางนี้ก่อนฮะนี่เดินมาเจออีกอันนึงฮะเป็นโคนันตอนเพิ่งกินยาพิษแล้วกลายร่างเป็นเด็กเพราะว่าชุดยังเป็นตัวใหญ่อยู่และนั่นคือ2ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องโคนันก็คือจินกับวอดก้าคือชอบตัวร้ายเพราะมันเท่สุดไงเฮ้ยเขามายืนเท่ๆกัน2คนอยู่ตรงนี้ต้องถ่ายรูปแล้วแหละนี่ไงจีนวอดก้าเบียร์ถึงแล้วนะครับนี่คือยูระสเตชันหรือจริงๆเขาก็เรียกว่าโคนันสเตชันนี่แหละที่นี่ก็มีรถไฟครับแล้วก็มีรถไฟขบวนโคนันนี่คือเขาทำทุกอย่างคือแบบเห็นปะขายได้เลยนะเนี่ย
เวลามาเที่ยวที่โฮคุเอเนี่ยนะครับสิ่งที่แนะนำให้ทำครับคือมาเดินเล่นรอบๆเมืองครับเพราะว่านี่ฮะเขาจะมีรูปปั้นโคนันกับตัวละครในเรื่องตั้งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆครับนี่เลยเฉพาะแถวโคนันสตรีทนะฮะมีอยู่เยอะเลยนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นคือเขามีสถานีรถไฟที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นธีมโคนันทั้งสถานีด้วยครับมีชื่อว่ายูระสเตชันคือปกติเนี่ยเวลาเราเดินทางไปเที่ยวเมืองต่างๆในญี่ปุ่นใช่ไหมหลายคนเนี่ยนะครับก็มักจะใช้วิธีการเดินทางด้วยรถไฟกันและเพื่อให้มันเป็นการต้อนรับสู่เมืองโคนันจริงๆนะครับสถานีรถไฟนี้ครับก็เลยถูกแปลงโฉมเปลี่ยนเป็นธีมโคนันอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองนะเริ่มตั้งแต่ป้ายสถานีนะครับบนเพดานหรือว่าห้องขายตั๋วก็ยังมีรูปโคนันครับและในปี 2013 นะครับสถานีนี้ได้รับชื่อเล่นอย่างเป็นทางการว่าโคนันสเตชันฮะและเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีของการตีพิมพ์มังงะเรื่องนี้นั่นเองตอนนี้ฉากเหมือนคดีฆาตกรรมในคืนฝนโปรยของโคนันมืดเชียบรถไฟมาพอดีนะเดี๋ยวจะได้ดูรถไฟกันและหน้าสถานีครับก็จะมีอีกรูปปั้นหนึ่งความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอีกแล้วครับท่านนี่ครับแก๊งเด็กยืนเรียงกันนี่คือห้องสมุดประจำเมืองนะครับก็มีโคนันอยู่ตรงนี้มีคุโดชินิจินะครับยืนดูนาฬิกาอยู่กลับมาตรงสะพานนะฮะนี่มีเป็นแบบว่าอยู่ในขณะซ่อมบำรุงเหรอโคนันฮะน่ารักกลับมาหน้าโคนันช้อปปิ้งสตรีทนะครับนี่คือประตูรั้วเข้าห้องบ้านแต่ว่ามันมีออดให้กดอยู่เดี๋ยวไปลองกดไม่น่าใช่ไม่เหมือนเขาบอกว่า please put the intercom gently กดสิเป็นเสียงตัวละครออกมาอุ้ยเปลี่ยนตัวด้วยใครดูภาคญี่ปุ่นน่าจะรู้ว่าเป็นเสียงใครบ้างเขาบอกว่าจริงๆไอในโคนันเฮาส์เนี่ยมันมีอีก2รูปปั้นนะแต่เมื่อกี้ผมมาแล้วไม่เจอไม่ใช่อันนี้มันอยู่ข้างในอีก2อันเดี๋ยวต้องหาก่อนตอนนี้เราจะไปขึ้นรถแล้วก็ขับไปเมืองโทโตริเนาะตัวเมืองเลยก็เดี๋ยวคือตั้งใจจะไปกินเนื้อแหละเพราะว่าวากิวต้นตำรับเนี่ยก็มาจากที่โทโตริด้วยนะครับเป็นแบบพัฒนามาทีนี้คือตอนแรกจะมีร้านที่อยากกินแต่คิดว่าไม่น่าไปทันเพราะว่ามันแบบปิดบ่าย2ร้านส่วนใหญ่ปิดบ่าย2เปิดอีกที5 โมงเย็นแต่เดี๋ยวจะมีร้านหนึ่งที่เซิร์ชเจอเนี่ยน่าจะเปิดประมาณยาวอ่ะก็เลยคิดว่าจะไปร้านนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวในโทโตริต่อตอนนี้มาใกล้ๆเมืองโทโตริแล้วนะครับเนื่องจากร้านอาหารส่วนใหญ่ปิดบ่าย2เนี่ยเราเซิร์ชเจอร้านนี้ปิด2 ทุ่มครับเปิดตลอดแต่ไม่มีคนอาจจะเป็นเพราะไม่ใช่ช่วงเวลากินข้าวเนี่ยก็คือเขามีข้าวหน้าเนื้อนี่ไงล่ะคุณผู้ชมเอาละต้องมาดูกันก่อนขอบคุณครับมีตังค์เยอะจังเงินพี่นั่นแหละเขาบอกว่ามาโทโตรินะครับต้องกินเนื้อวากิวคำถามคือทำไมคือที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นต้นกำเนิดวากิวแต่เขาบอกว่าวากิวที่เรากินที่มันแบบเนื้อละลายกันมันเริ่มมาจากโทโตริและรู้ไหมครับว่าบรรพบุรุษของเนื้อวากิวครับก็มาจากที่จังหวัดนี้เนี่ยแหละฮะมันเริ่มมาจากในปี 1966 นะครับมีวัวจากโทโตรินะครับที่ชื่อว่าเคดาคะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าไปประกวดครับและคว้าแชมป์ที่ 1ในงานวากิวโอลิมปิกมาซึ่งผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันมีวากิวโอลิมปิกด้วยนะและเจ้าวัวตัวนี้นี่แหละครับมีทายาทสืบสายเลือดส่งต่อไปทั่วประเทศมากกว่า 9,000 ตัวและนอกจากเนื้อแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นจังหวัดแห่งปูด้วยครับเพราะว่าโทโตรินะครับจับปูได้มากที่สุดในญี่ปุ่นฮะมีปูใ
ให้เลือกกินหลายสายพันธุ์เลยเช่นปูหิมะแดงนะครับหรือว่าจะเป็นปูมัตสึบะและด้วยความดังเรื่องนี้ครับโทโตริก็เลยรับฉายาว่าคานิโตรินะครับซึ่งเป็นการเอาคำว่าคานิที่แปลว่าปูไปรวมเข้ากับคำว่าโตริที่มาจากชื่อจังหวัดนั่นเอง ชิมก่อนแบบไม่มีซอส ชิมแบบมีซอสทันที เฮ้ย อืม เคี้ยวง่ายมาก อร่อย ตอนแรกเห็นมาแบบจุกมากนึกว่าจะแบบเหนียวแน่เลยไม่เหนียว เรียบร้อยครับ แต่จริงๆพอกินเยอะๆอยากกินย่างมากกว่า รู้สึกว่าอันเนี้ยมันพอผมกินเยอะๆใช่ไหมมันเริ่มเคี้ยวเหนื่อยแหละ อันนี้เขาย่างมาให้เราเล็ก มันเป็นย่างหรือเป็นอะไรเนี่ย โรสไม่รู้อะ หรอแต่อยากกินเป็นแบบที่มันแบบว่าสุกน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ว่าอร่อยนะ แต่ว่ากินแล้วเหนื่อยถ้าสุกน้อยกว่านี้มันจะกินได้เยอะกว่านี้โอเคฮะเราไปจุดต่อไปกันตอนนี้เรามาศาลเจ้าฮาคุโตะนะครับก็เป็นศาลเจ้าเกี่ยวกับกระต่ายเขาเรียกเป็นกระต่ายนะอีนาเบะอะไรนะอีนาบะอินุอีนาโบะอานาเบะนะฮะมันมีตำนานครับทุกคนไปฟังก่อนจะไปในจังหวัดโทโตริเนี่ยนะครับจะมีศาลเจ้าอยู่แห่งหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อว่าแรงที่สุดในการขอพรเรื่องความรักฮะซึ่งศาลเจ้านี้นะครับตั้งอยู่ริมชายฝั่งฮาคุโตะครับมีชื่อว่าศาลเจ้าฮาคุโตะนั่นเองนะหลายคนจะสงสัยใช่ไหมครับแล้วทำไมศาลเจ้านี้ถึงดังเรื่องความรักได้ล่ะนั่นเพราะเขาเชื่อกันว่าที่นี่คือจุดกำเนิดของตำนานกระต่ายขาวแห่งอินาบะครับเป็นหนึ่งในตำนานที่โด่งดังมากๆนะครับของญี่ปุ่นเลยครับแบบโอ้โหโด่งดังแบบสุดๆโดยเรื่องมันมีอยู่ว่ากระต่ายตัวนึงครับติดอยู่บนเกาะแล้วอยากข้ามกลับมาที่ฝั่งแต่ด้วยความที่ว่ามันข้ามมาเองไม่ได้นะครับมันก็เลยไปออกอุบายหลอกฝูงฉลามครับซึ่งบางตำนานก็บอกเป็นจระเข้นะให้มาต่อแถวนะครับเรียงกันเป็นสะพานครับแต่พอกระต่ายข้ามมาถึงฝั่งสำเร็จดันปากดีฮะไปเยาะเย้ยฉลามว่าโดนข้าหลอกแล้ว ฉลามเป็นไงฮะโกรธจัดนะสิครับพุ่งเข้าไปถลกหนังกระต่ายตัวนั้นครับจนต้องมานอนร้องไห้อยู่ริมหาดฮะแต่บังเอิญครับมีเทพเจ้าพี่น้องกลุ่มหนึ่งครับกำลังเดินทางไปจีบเจ้าหญิงยาคามิผ่านมาพอดีครับแต่แทนที่จะเข้าไปช่วยใช่ไหมเทพพวกนั้นครับกลับแกล้งบอกให้กระต่ายเนี่ยไปอาบน้ำทะเลครับทีนี้พอไปอาบแล้วเป็นไงครับแผลก็ยิ่งแสบกว่าเดิมนะสิครับแต่ในความโชคร้ายนั้นก็มีเทพองค์หนึ่งครับในกลุ่มครับที่มีชื่อว่าโอคุนินุชินะครับเข้ามาช่วยไว้ครับบอกให้กระต่ายเนี่ยไปล้างตัวด้วยน้ำจืดครับแล้วทาด้วยเกสรดอกไม้แผลก็เลยหายสนิทครับและเมื่อเป็นการตอบแทนนะครับเจ้ากระต่ายเนี่ยก็เลยอาสาเป็นพ่อสื่อครับทำนายว่าเทพองค์นี้เนี่ยแหละจะเป็นคนที่ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงครับและปรากฏว่ามันเป็นจริงตามนั้นครับกระต่ายตัวนี้ก็เลยเปรียบเสมือนกามเทพตัวแรกในตำนานของญี่ปุ่นนั่นเองนะและเขาเชื่อกันว่าจุดที่กระต่ายให้คำทำนายเอาไว้ครับก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นศาลเจ้าแห่งนี้นี่เองและนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงโด่งดังมากเรื่องของการมาขอพรเรื่องความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นใครยังโสดนะครับหรือว่าใครอยากให้ความรักของเราราบรื่นนะครับก็อย่าลืมมาขอพรที่นี่กันนะครับนี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของคู่รักนั่นเองนั่นแหละครับตำนานแล้วก็เนี่ยเทพกับกระต่ายตามเรื่องเราก็อยู่ข้างหน้าเป็นรูปปั้นเนาะคนมาขอที่นี่เรื่องความรักที่นี่ได้เขาเรียกว่าอะไรขึ้นชื่อในเรื่องเป็นแบบ lover sanctuary อย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นนะครับเกี่ยวกับขอความรักเลยนั่นแหละอ่านมาบอกว่าขอพรเรื่องเกี่ยวกับโรคผิวหนังได้ด้วยก็เลยงงว่าทำไมต้องเป็นโรคผิวหนังใช่เพราะว่าในตำนานมันเล่าเรื่องผิวหนังที่มันแบบโดนลอกหนังเนี่ยแล้วแสบขอเรื่องโรคผิวหนังแล้วก็โดนจระเข้กัดโดนฉลามกัดแล้วก็แบบแผลเวอร์จริงๆมันคือเขาบอกมันเป็นอสุรกายสัตว์ประหลาดบางอย่างซึ่งเขาบอกว่าบางตำนานก็บอกเป็นจระเข้บางตำนานก็บอกว่าเป็นฉลามแล้วแต่ว่าขอเรื่องผิวหนังได้โรคผิวหนังแล้วก็อีกอันหนึ่งคือขอให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรงงั้นเราขอให้สูตรละห้องเป็นเด็กดีนะครับ เราคนโสดดูไว้ครับวันนี้ผมจะพาคุณมาสถานที่ที่มาขอเรื่องความรักโดยเฉพาะแต่ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ว่าตู้จดหมายน่ารักมากใช่เขามีเป็นแบบมีเป็นแท็กซี่รูปกระต่ายสีชมพูไปจุดหมายต่างๆน่ารักนี่เราเจอเทพสัตว์ประจำถิ่นแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะต้องมีพวกสิ่งมีชีวิตตัวขาว
นะครับ ใช่ ตามที่แบบว่าตำนานที่เขาเล่ากันนะฮะนั่นก็คือเฮ้เป็นแมวเล็กก็ บาย บายบิดขี้เกียจมนุษย์มาอย่างนั้นเหรอไหนขอเช็คหน่อยสิรูปกูสิรูปกูนี่ไงล่ะกูโยงตูดให้ ใส่ปลอกคอหมดเลยนะ นั่นสิเขาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นี่บ้านเขาแล้วเขาเป็นแมวอะไรแมวรับแขกเหรอ น่าจะ ขออ่านก่อนมันมีเขียนอยู่ ด่า นี่ นแรกก่อนไปค่ะ อ๋อนี่คือแมวจรจัดนะครับเขาเขียนว่า อย่าให้อาหารพวกมันโดยไม่จำเป็นแค่นั้นแหละนี่คือสมาคมแมวภูมิภาคฮาคุโตะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วเขาเอาหินเอาเงินอะไรมาวางไว้บนหลังกระต่ายเขาบอกว่าเวลาขอพรนะครับเขาจะเอาหินอย่างเงี้ยมาวางไว้บนหลังกระต่าย แล้วก็ขอพรแบบเรื่องความรักซึ่งหินเนี้ยเป็นหินที่ซื้อได้ข้างบนนะฮะมันไม่ได้หินปกตินะมันจะมีเขียนตัวอักษร something เอาไว้เห็นปะเนี่ยเขาจะมีกระต่ายนะครับทำอากัปกิริยาต่างๆอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นไปนี่นี่ฮะอันนี้คือท่ากระต่ายบินนะครับแก้ปวดท้องได้ลองขอพรดูนี่คือตำนานเลยกระต่ายแล้วก็เจ้าหญิงใช่ไหมแล้วก็ท่านเทพอันนี้ก็เดอะแบก นะครับนอกจากต้องยืน2 ขาหน้าแล้วก็ขาหลังยังต้องแบกหินอีก ลูกกระต่าย เหรอมันน่ารักแล้วก็ตามตำนานนะเขาบอกว่าบ่อน้ำเนี้ยมิทาราชิเนี่ยคือบ่อน้ำที่กระต่ายลงไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างตัว ล้างตัวเพื่อรักษารักษาแผลนะฮะเพราะนั้นบางคนก็เลยมาขอเกี่ยวกับพวกโรคผิวหนังด้วยบางทีเป็นโรคผิวหนังก็มาขอให้หายเหมือนกระต่ายนี่เขาโยนหินกันเพื่อให้มันไปอยู่บนโทริเนี่ยเขาโยนกันเต็มเลยอะไรฮะ มิโดริคุง มิโดริคุงมิโดริมิโดริหน้าตาน่ารักมากเลยอะดูดินี่คือก็ต้องมีประจำการ1 คนหันหน้ามาหน่อยครับไม่หันไม่สนไม่ดูแล้วก็ที่นี่คือซูนาบะคอฟฟี่นะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันมีเรื่องเล่าอยู่เกี่ยวกับร้านกาแฟร้านนี้นะแต่ว่าเราสั่งกันสักแก้วไหม ใช่ โอเคเราตรงศาลเจ้าจะมีร้านชื่อว่าซูนาบะคอฟฟี่นะครับยิ่งหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะคือจริงร้านกาแฟเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสตาร์บัคงงอะดิ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าร้านกาแฟที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหยอกล้อแบรนด์ดังอย่าง Starbucks นะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปก่อนปี 2015 นะโทโทริครับถือว่าเป็นจังหวัดเดียวในญี่ปุ่นเลยนะครับที่ไม่มี Starbucks มาเปิดเลยแม้แต่สาขาเดียวครับก็อย่างว่านะครับนี่เป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดใช่ไหมจนมีอยู่วันนึงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้ไปให้สัมภาษณ์แบบติดตลกฮะว่าถึงโทโทริอาจจะไม่มีซุตาบะนะครับหรือว่า Starbucks กับเวลาคนญี่ปุ่นออกเสียงอะแต่ที่นี่มีซูนาบะที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นซึ่งคำว่าซูนาบะครับแปลว่าบ่อทรายหรือว่ากระบะทรายฮะซึ่งก็หมายถึงเนินทรายโทโทรินั่นเองนะปรากฏว่ามุกคำพ้องเสียงนี้ครับมันดันกลายเป็นไวรัลครับจนในปี 2014 ครับก็เลยมีคนปิ๊งไอเดียเปิดร้านกาแฟแล้วตั้งชื่อว่าซูนาบะคอฟฟี่ขึ้นมาจริงๆซะเลยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับในปี 2015 ครับ Starbucks ก็มาเปิดที่จังหวัดโทโทริจนได้ครับแต่แน่นอนครับว่าซูนาบะคอฟฟี่เนี่ยก็ยังคงเปิดนะครับอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาลองกินนะครับอะไรที่เป็นตำนานครับก็ลองมาชิมกาแฟที่นี่ดู
ก็อร่อยนะซูตาบะคอฟฟี่เนี่ย ซึนาบะ ซูนาบะมันมันแบบมันเล่นคำไงหมายถึงว่า ซึตาบะ ตอนเดินสายมันใช้คำว่าสตาร์บัคคล้ายๆแบบสตาร์บัค อือหือ สตาร์บัคว่ะเจ๋งดีแดดมาแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเนินทรายกันนะครับ คิดว่าถ้าตอนนี้แดดดีก็จะได้รูปสวยไปถึงแล้วนะครับ อันนี้คือทอตริแซนดูนนะครับ ก็คือหลายคนไม่รู้ว่าญี่ปุ่นมีทะเลทราย นะครับ รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นทรายจากเขาบอกว่าเป็นทรายจากภูเขาไฟระเบิด อ๋อเหรอ แล้วมันแบบลงไปทะเลนะทะเลก็ซัดขึ้นมารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเขาก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนแรกก็คือแบบชาวบ้านก็รู้สึกเดือดร้อนเพราะว่าทรายอ่ะมันเวลามันลมพัดอ่ะมันปลิวเข้ามาใช่ไหมแต่สุดท้ายเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการจัดการสถานที่นู่นนั่นนี่แล้วก็เป็นที่เที่ยวจบเลยนะฮะซึ่งตอนเนี้ยลมค่อนข้างแรงนะครับออกไปไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมเพราะว่าตอนนี้ลมดูแรงมากเดี๋ยวเราไปดูก่อนนี่คือยูเนสโกครับไปความพิเศษของโทโตริยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าที่นี่มีทะเลทรายด้วยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าทะเลทรายก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะที่นี่คือเนินทรายริมทะเลที่กว้างใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นรู้กันในชื่อว่าโทโตริซาคิวครับหรือว่าเนินทรายโทโตรินะความใหญ่ของที่นี่นะครับบอกเลยว่าทอดยาวไปตามชายฝั่งถึง16กิโลเมตรนะและกว้างกว่า2กิโลเมตรซึ่งมันมีไฮไลท์คือจุดที่สูงที่สุดของเนินทรายครับสูงถึง50เมตรเรียกกันว่าอุมาโนเซะหรือว่าเนินทรายหลังม้านั่นเองนะและแน่นอนนะครับว่าความยิ่งใหญ่นี้นะครับธรรมชาติใช้เวลาสร้างมาอย่างยาวนานถึง 100,000 ปีนะฮะโดยกระบวนการเกิดก็คือเศษหินแล้วก็เท่าฐานภูเขาไฟถูกพัดไหลมาตามแม่น้ำเซนไดครับออกสู่ทะเลญี่ปุ่นจากนั้นคลื่นทะเลและลมแรงๆนะครับก็พัดหอบเอาทรายเหล่านี้เนี่ยกลับขึ้นมาเกยตื้นบนฝั่งครับสะสมแล้วก็ทับถมกันไปเรื่อยๆครับจนทุกวันนี้ครับกลายเป็นภูเขาทรายอย่างที่เห็นนี่เองนะและนอกจากจะได้มาเดินเล่นกันแล้วนะครับใกล้ๆกันยังมีพิพิธภัณฑ์ทรายด้วยนะครับสามารถไปชมกันได้นะแต่แน่นอนนะครับว่าไม่ใช่ทุกวันนะครับที่จะโชคดีได้เห็นเนินทรายสวยๆเพราะในวันที่เรามามันมีพายุทรายพอดีครับทุกคนมันคือทรายเลยอยากอ้าปากเนาะคือไม่ใช่แบบว่าเป็นฝุ่นนะเป็นเม็ด แบบเป็นเม็ดตีหน้าเดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่ามันมีหน้ากากขายไหมนี่ครับ100 เยนมีแมสขายเหมือนเขารู้อยู่แล้วอะว่าประชาชนต้องประสบชะตากรรมอะไรเมื่อกี้กดตู้ไม่มีเขาก็เลยหยิบมาให้เลยมีกี่อัน2 อันไหนแกะเลยมันน่าจะหมดพอดีที่มันไม่ออกโอเคตอนนี้นะครับจริงๆเขาคงไม่เที่ยวกันแล้วแหละแต่ว่าเรามาแล้วเราต้องไปดูแหละเพราะว่าผมมาครั้งที่3นะครับครั้งแรกสวยมากร้อนเลยครั้งที่2มาตอนหนาวมากครั้งนี้มาตอนเป็นพายุทรายครับโอ้โหโอ้ใช้คำว่าน่ากลัวเลยดีกว่าพายุทรายไม่มีคนเลยนะฮะไม่มีใครอยู่ได้หรอกตรงนั้นแล้วทรายมันแสบมากแบบมันตีแบบแรงดูทุกอย่างตัวนี้ผมทุกอย่างคือเที่ยวไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยฝรั่งเมื่อกี้ขึ้นไปแป๊บเดียวก็ลงมาแล้วไม่ไหวคืออยู่ข้างล่างอ่ะไม่เป็นไรคือข้างล่างก็โดนแหละแต่น้อยคือเราสวนลมด้วยแหละโอ้แล้วขึ้นไปไม่มีคนแล้วอะแม้แต่หนึ่งคนไม่เหลือแล้วแบบแรงมากฝรั่งดึงไปนะแต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่เห็นเดินเลยเขาเห็นแล้วเหรอเห็นไหมพอแล้วพอละอ๋อพอละก่อนเท่านั้นพอแล้วสบายใจต้องอาบน้ำใหม่เท่านั้นนะ
โอ้โหแบบรุนแรงมาก เข้าใจเลยว่าถ้าคนติดอย่างพายุทรายแบบตายอ่ะคิดว่าถ้าตอนนี้แดดดีก็จะได้รูปสวยบ่ไหวโอเคทุกคน จบเร็วกว่าที่คิดเยอะนะครับว่าจะพาเดินดูถ่ายรูปนี่มันอยู่ ถ่ายไม่ไหวอะ มันอยู่ไม่ได้จริงๆมันอันตรายเลยอ่ะนะครับจริงๆเขาควรจะปิดด้วยซ้ำเขาควรจะแบบว่าวันนี้ห้ามเข้าแล้วนะครับอะไรเงี้ย ก็ลองดูไม่เป็นลองดู โอ้โห ใครได้ก็ได้ ไอ้ตรงข้างล่างยังแบบโดนนิดนึงใช่ไหม อืม คือโอ้ยโอ้โห อุ้ยสู้สุดใจอ่ะ ประชาชนเหล่านั้น ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเขาไปจริงเหรอไม่ไหวหรอก เห็น โอเค แต่ถ้าทุกคนอยากเห็นว่าตอนสวยเป็นยังไงเนี่ยหรือตอนปกติเป็นยังไงครับ เรามีฟุตเทจอยู่พาไปดูภาพบรรยากาศ แล้วก็เรื่องราวของเนินทรายโทโทริกันครับอ้าวดีดไม่ดัง ทุกคนเนี่ยดูดิทรายวิ่งตามพื้นเลย เหมือนอยู่ทะเลทราย โหดมากวันเนี้ยไม่เคยมาแล้วแบบหนักขนาดนี้มาก่อน โอเคครับเราจะขับไปโอซาก้านะครับ เดี๋ยวมาดูระหว่างทางกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้คือแบบตายเต็มหู และหลายๆคนนะครับน่าจะเห็นกระเป๋าเดินทางที่เราใช้ในหลายๆทริปที่ผ่านมานะครับซึ่งในรอบนี้ครับเหมือนเดิมฮะกับกระเป๋าเดินทาง Baggage Luggage รุ่นวิลสันใบนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นไซส์ 24 นิ้วนะครับประมาณ 5-7 วันเนี่ยจุได้สบายนะครับจบครบในใบเดียวตัวน้ำหนักนะครับน้ำหนักเบาดีไซน์ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับใส่หลังรถเช่าก็ง่ายหรือว่าตอนเราเข็นขึ้นรถไฟก็สบายมากนี่แหละครับกระเป๋าเดินทางที่เข้าใจนักเดินทางมีหลายสีหลายขนาดให้เลือกนะครับใครสนใจสามารถไปสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะครับของ Baggage Luggage หรือว่าอยากเห็นของจริงไปดูที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่โอซาก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆเมื่อวานเสียดายนิดนึงเนาะอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าทะเลทรายญี่ปุ่นนะแต่เมื่อวานมันไม่ไหวจริงครับคือโอ้โหเป็นพายุอ่ะมันแสบอ่ะแบบแล้วตอนอาบน้ำเนี่ยนะคือสระผมใช่ไหมมีทรายร่วงมาจากหัวเต็มไปหมดเลยนะก็ถ้าใครไปก็ต้องดูนิดนึงนะแต่ว่าจังหวัดโทโทริเนี่ยสำหรับผมคือว่าเป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะประชากรเขาน้อยก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีที่น่าสนใจอันซีนเยอะมากแล้วส่วนใหญ่คนชอบข้ามอะคือบางคนอาจจะข้ามไปฮิโรชิมาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโทโทริตอนเนี้ยมีอะไรดีๆเยอะนะครับอย่างหมู่บ้านผีนะครับซาไกมินาโตะอันนี้ก็น่ารักมากผมชอบมากครับแล้วก็ได้บรรยากาศผีที่ไม่น่ากลัวนะหรือว่าใครจะไปตามรอยโคนันนะครับก็บ้านเกิดอาจารย์เนาะต้องบอกเลยว่าแบบมีรูปปั้นมีอะไรให้ถ่ายเดินเล่นเต็มไปหมดนะฮะและเมืองของอร่อยก็หลายอย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยโทโทริก็มีทะเลทรายอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ 80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย